สำหรับวันนี้เนี่ย KQIC Open Hall เราก็จะพาน้องๆมารู้จักกับศิษย์เก่าวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยขอนแก่นคนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าพี่คนนี้เนี่ยในขณะที่เป็นนักศึกษาอยู่เนี่ยพี่ก็ทั้งเป็นนักแสดงนางงามแล้วก็นักศึกษาไปพร้อมๆกันพี่เจสซึ่งขอบอกเลยนะคะว่าทั้งสวยทั้งเก่งเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยคือบอร์ดน่าสนใจค่ะเนี้ยจะต้องมีประสบการณ์และก็คำแนะนำดีๆมาฝากน้องๆแน่นอนค่ะใช่แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะว่าตอนนี้แขกรับเชิญเราอยู่ในไลฟ์เรียบร้อใช่ยพบกันเลยกับพี่หลิงหลิงนะคะศิริรักษ์ทองศิษย์เก่าจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัพี่หลิงสดีค่ะสวัสดีค่ะถือว่าสบายดีอยู่ใช่ไหมคะช่วงนี้ก็ก็ยุ่งไม่ค่อยสบายดี ดีแล้วค่ะที่อยู่ในช่วงโควิดนะคะถือว่า ใช่ ดีโอเคค่ะยังไงเดี๋ยวขอให้พี่หลิงแนะนำตัวก่อนค่ะว่าชื่ออะไรอยู่สาขาอะไรจบจากรุ่นไหนแล้วก็ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ค่ะอ๋อสวัสดีค่ะน้องๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะชื่อหลิงหลิงค่ะศิริรักษ์ก็ตอนนี้เป็นนักแสดงอยู่ที่สังกัดไทยทีวี4ช่อง3นะคะก็เป็นIC รุ่นที่7ค่ะจบจาก TM นะคะ Tourism Management ค่ะการจัดการการท่องเที่ยวค่ะอืมเดี๋ยวเราจะมาถามกันต่อเกี่ยวกับอาชีพพี่หลิงแน่นอน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยากให้พี่หลิงเล่าเลยว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้พี่หลิงเลือกเรียนสาขาการจัดการการท่องเที่ยวคะเพราะว่าหลิงเป็นลูกครึ่งค่ะแล้วก็ตอนนั้นก็ตามหาหลักสูตรที่สามารถใช้เป็นภาษาอังกฤษได้ แล้วหลิงเป็นคนที่ชอบแบบการท่องเที่ยวก็รู้สึกว่าหลักสูตรการจัดการการท่องเที่ยวของวิทยาลัยนานาชาติอะตอบโจทย์เรา แล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นไปมีรุ่นพี่อะค่ะเป็นรุ่นพี่ที่ IC เขาเรียน IA เนี่ยแหละค่ะเขาก็แนะนำหลิงมาใช่แล้วซึ่งตอนนั้นหลิงก็ได้ไปน่าจะเหมือน Open House หรือว่าอะไรที่คณะค่ะก็รู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมดีอะไรดีก็เลยได้เข้ามาเรียนค่ะก็ถือว่าใช่ถือว่าเป็นแบบว่าเหมือนกับอีกหลายๆคนที่เขาก็อยากเรียน KQAC ของเราเหมือนกันเนาะใช่แล้วเรียกก็ได้ว่าพี่หลิงเนี่ยทางได้เรียนในสิ่งที่ชอบแล้วก็ค่ะได้เรียนในเขาเรียกว่าอะไรล่ะคือแวดล้อมสื่อแวดล้อมภาษาอังกฤษอย่างใช่นี้ซึ่งนี่เป็นเหตุผลหนึ่งเลยนะพี่เจสที่ใช่เพื่อนๆน้องๆพี่ๆของเราเนี่ยได้เลือกมาเรียนใน KQAC เพราะว่า KQAC ของเราหรือวิทยาลัยนานาชาติเนี่ยสอนเป็นภาษาอังกฤษล้วน100%เลยใช่ดังนั้นเนี่ยอยากให้พี่หลิงเนี่ยช่วยเล่าถึงสาขาคร่าวๆได้ไหมคะว่าสาขาการจัดการการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นยังไงเพื่อเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆให้น้องๆที่กำลังสนใจสาขาการจัดการการท่องเที่ยวอยู่ค่ะค่ะที่เป็นการจัดการการท่องเที่ยวนะคะก็ได้เรียนไกด์ได้เรียน food and beverage ได้เรียนแบบการโรงแรมแล้วก็มีพื้นฐานที่เป็นแบบfinancial management หรือว่าเป็น marketing เราก็ได้เรียนค่ะใช่โอเคค่ะเป็นคำถามข้อต่อไปนะคะเหมือนแบบว่าจากที่พี่หนิงพูดถึงวิชาต่างๆที่ได้เรียนไปอะค่ะมีวิชาไหนที่ชอบแล้วก็รู้สึกว่าแบบได้อะไรเยอะมากๆจากวิชานี้ไหมคะก็เอาจริงๆก็มีหลายวิชานะแต่ว่าส่วนตัวที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นทัวร์ไกด์ค่ะเพราะเราได้ไปเที่ยวด้วยแต่ว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวแบบไปเที่ยวเฉยๆนะคะเราก็เป็นเปลี่ยนเป็นกลุ่มในห้องก็จะเป็นกลุ่มแล้วก็เราจะได้เป็นไกด์ครั้งหนึ่งเวลาเราไปอาจจะไปเราก็จะแพลนเองใช่เราก็จะต้องแพลนว่าวันนี้เราจะต้องไปไหนสถานที่อะไรบ้างแล้วเราก็ต้องหาข้อมูลเพื่อที่จะนำเพื่อนๆไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้สกิลด้านนี้ด้วยก็ดีนะคะถือว่าแบบว่าได้ทำงานจริงๆเลยคือลองเป็นไกด์จริงๆเลยใช่เหมือนเป็นไกด์จริงๆเลยค่ะใช่ถือว่าน่าสนใจมากๆเลย เป็นสาขาที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าส่วนตัวก็เรียนสาขา global business ใช่ไหมแต่ว่ามีโอกาสได้ไปลงเรียนตัวหนึ่งของ tourism management ขอบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆเพราะว่าได้เรียนหลายๆสิ่งหลายอย่างที่โอ้โหเราไม่เคยคิดว่าจะได้เรียนจริงๆไงใช่ค่ะแต่ว่าถึงตอนนี้เนี่ยโอ้โหน้องๆ100 คนคงจะเริ่มสนใจในวิทยาลัยนานาชาติแล้วก็สาขาการจัดการการท่องเที่ยวมากขึ้นแล้วแน่นอนแต่ว่าหลายๆคนเลยอาจจะแบบว่ากังวลว่าเฮ้ยวิทยาลัยนานาชาติเรียนยากไหมคะพี่หลิงแบบว่า
มันเรียนเป็นภาษาอังกฤษหมดอะเนาะอาจจะแบบกลัวฟังอาจารย์ไม่เข้าใจกลัวทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หลิงมีคำแนะนำสำหรับน้องๆที่กังวลไหมคะ อ๋อก็คือน้องๆจริงๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะว่าวิทยาลัยนานาชาติเราอ่ะมันมีหลักสูตรที่ปรับพื้นฐานนะคะรุ่นนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ESAP ใช่ ค่ะ ค่ะ ESAP ก็คือปรับพื้นฐานนะคะสำหรับน้องๆที่รู้สึกว่าภาษาอังกฤษยังไม่แข็งแรงหรือว่ากังวลเรื่องภาษาอังกฤษนะคะก็สามารถปรับพื้นฐานก่อนที่จะเข้าเรียนค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะนะคะน้องๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะเรียนไม่ได้ ถ้าแบบใครยังกังวลอยู่ก็สามารถมาเรียน ESAP หรือว่าปรับพื้นฐานของวิทยาลัยนานาชาติของเราได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคำถามข้อต่อไปนะคะ อยากถามพี่หนิงเกี่ยวกับประสบการณ์ทำตอนฝึกงานค่ะว่าตอนฝึกงานนี่คือแบบไปฝึกที่ไหน แล้วก็ประสบการณ์เป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนั้นหลิงได้ฝึกเป็น cooperation ซึ่งระยะเวลาประมาณ4 เดือนนะคะที่หลิงได้ไปฝึกงาน ก็ได้ไปฝึกอยู่ที่ Sofitel กระบี่เป็นโรงแรม5 ดาว โอ้โห ใช่ ใหญ่มาก เลิศ โรงแรม เลิศ มา นะ ก ก็ประสบการณ์การทำงานการไปฝึกงานก็รู้สึกดีค่ะ เราได้ in touch กับลูกค้าแบบได้เจอปัญหาได้แก้ปัญหาแล้วได้เจออะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้น รู้จักวิธีการแก้ปัญหามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุก ชอบฝึกงานมากเลย โอ้โห ดีเลยค่ะ ก็คือเรียกได้ว่าทั้งจากประสบการณ์การเรียนแล้วก็การฝึกงานของพี่ลิหลิงเนี่ยก็คือสาขาการจัดการการท่องเที่ยวอะเนาะน่าสนใจนะคือหาฟังก็คือยังอยากไปฝึกงานเลยอะโรงแรม ใช่ 5 ดาวพี่เจส ดี อ่ มาก นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยากให้พี่หนิงเล่าหน่อยว่าประสบการณ์ในการเรียนที่วิทยาลัยนานาชาติเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในการเรียนเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์เพราะว่าวิทยาลัยนานาชาติของเรามีทั้งอาจารย์ชาวไทยชาวต่างชาติโอ้โหเพื่อนชาวต่างชาติโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดค่ะ บรรยากาศเหรอคะหลิงเรียนเป็น TM ก็จะเป็นคือส่วนมากคือการเรียนการท่องเที่ยวก็จะเป็นอะไรที่แบบขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม บรรยากาศก็คือสนุกสนานเลยเวลาเราเรียน แล้วก็มีอาจารย์มาจากที่จีนก็มีมาจากฟิลิปปินส์มาจากหลายที่เลยค่ะ คนไทยก็มีเป็นเรียกได้ว่าหลากหลายอะไรนะสัญชาติที่มา ใช่ ใช่ ค่ะ มาแบบนานาชาติอะค่ะ ก็รู้สึกว่าสนุก เพราะว่าเราก็ใช้ภาษาอังกฤษเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาในการสื่อสาร ถ้าใครที่แบบกลัวแบบว่าภาษาอังกฤษไม่เก่งอะจริงๆ เราต้องยิ่งใช้มันเยอะๆทุกวันเราจะยิ่งได้ ใช่ ใช่ค่ะ ดังนั้นนะคะ ขอคอนเฟิร์มอีกหนึ่งเสียงนะคะว่ามาเรียนที่วิทยาลัยนานาชาติก็คือได้สังคมแบบค่อนข้างจะinternational จริง ใช่ ๆ ใช่ค่ะ เป็นคำถามข้อต่อไปนะคะ อยากจะถามว่าคือ ตอนที่พี่เหนียงเรียนอยู่ค่ะ ทั้งเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแบ่งเวลายังไงบ้างคะ ก็จริงๆแบ่งเวลาไม่ยากเลย ก็เราก็จะมีสมุด เขียนว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง มีแบบมีชนวันไหนบ้างไหม สามารถ adjust ได้ค่ะ แต่ตอนปี 4จริงๆ พี่ก็ประมาณลงหลักสูตรไว้แบบ คือมันจะครบแล้วอะค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะมีเวลาว่าง ใช่ แล้วก็สั่งใช่ดูได้ว่าเทอมนี้เราว่างไหมไม่ว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาในการแบบ ก็ไม่ได้ขาดเรียนนะคะ เวลาเรียนไปทำงานก็ไม่เคยขาดเรียน ใช่ ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่flexible ใช่ ดีเลยค่ะ เรียกได้ว่าตอน อืม ที่หลิงเรียนอยู่เนี่ยก็คือขยันมาก ใช่ เพราะว่าทั้งเรียนทั้งทำงานไปพร้อมๆกันนะพี่เจส ส่วนตัวก็คือเหนื่อยแล้ว ตอนนี้ ใช่ คือฟังก็คือยังเหนื่อยแทนนะคะ แต่ว่าก็คือ เราทราบเรื่องราวพี่หลิงไปแล้วว่าตอนเรียนอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง อยากทราบว่าหลังจากจบจากวิทยาลัยนานาชาตินะคะ อาชีพแรกที่พี่หลิงทำคืออาชีพอะไรคะ อาชีพแรกก็คือนักแสดงเลยค่ะ จบจากนี้ก็ อืม ไปต่อสัญญาที่เป็นนักแสดงค่ะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ ถึงจะอาจแบบไม่ตรงสายเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นเส้นทางที่ดีเลย ใช่ เออแต่ไหนก็เข้าเรื่องแบบว่าการทำงานเป็นนักแสดงแล้ว อยากจะขอสอบถามประสบการณ์การทำงานเหมือนแบบว่าตอนออกกองนี่คือแบบเป็นยังไงบ้างคะ ต้องออกกองก็หนักเลยค่ะ เวลาบางครั้งก็ตื่นแบบ
ตี 4ตี 5เพื่อไปออกกอง แล้วก็เดินทางไกลอะค่ะ แล้วเราก็ต้องใช้แบบใช้แรงใช้ความรู้สึกเยอะ ซึ่งมันก็ดีที่เวลาเราเรียนโทรไกด์อะค่ะมันจริงๆมันก็ค่อนข้างหนักนะคะ เวลาเราไปเที่ยวแต่ละที่ แล้ว TM อะมันเป็นสาขาที่ซีเรียสเรื่องตรงเวลากับยูนิฟอร์ม ซึ่งเวลาเราไปทำงานอะเพื่อที่จะไม่ให้ผู้ใหญ่หรือว่ากองเรารอค่ะ เราก็ต้องตรงเวลาไปด้วย ซึ่งมันเป็นจุดที่ดีมากที่เราฝึกตั้งแต่ตอนที่เราเรียน TM อยู่แล้ว ก็เลยไม่มีปัญหาด้านนี้ ใช่ แล้วก็ฝึกแบบร่างกายเราไปด้วย TM เราต้องใช้ร่างกายค่อนข้างหนักนิดนึงตอนที่เรียนตัวไป แต่น้องๆไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าน่าจะแบบถึงจะใช้ร่างกายหนักแต่ว่าก็ถือว่าเรียนสนุกค่ะ ใช่ก็ถือว่าได้ไปเที่ยวแถมยังได้ความรู้อีกอะพี่เจ ใช่ ใช่ไหมล่ะก็คือจากประสบการณ์ของพี่หญิงเนี่ยก็คือตรงกับคำถามข้อต่อไปเลย เพราะว่าคำถามข้อต่อไปเนี่ยเราจะถามว่าจากประสบการณ์การทำงานของพี่หญิงนะคะพี่หญิงเนี่ยได้แอพพลายอะไรจากสิ่งที่เรียนไปจากสาขาการจัดการการท่องเที่ยววิทยาลัยนานาชาติของเราไหมคะ นอกจากการแบบว่าตรงต่อเวลาเนาะแล้วก็ ใช่ การฝึกร่างกายยังมีอะไรแบบเสริมเพิ่มเติมอีกไหมคะ ก็มีเอาจริงๆ ตอนนี้หลิงก็ได้เปิดร้านเป็นร้านข้าวหมูแดงที่จตุจักรค่ะ ซึ่ง TM ก็ได้เรียนเบสิกพื้นฐานของmarketing business อะไรอย่างเงี้ยได้เป็นพื้นฐานก็ช่วยในเรื่องของการจัดการร้านในด้านต่างๆค่ะ ดีค่ะ ก็ถือว่าช่วยได้ ใช่ บ้างอยู่นะคะ น่าสนใจมากเพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการจัดการการท่องเที่ยวอาจจะได้เรียนแค่แบบ ไปเที่ยวหรือเปล่า อะไรอย่างนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ได้เรียนทางอะไรอ่ะ customer demand หรอคือเหมือนได้รู้เลยอ่ะว่าเราควรจะทำ marketing ยังไงในสถานที่ยังไงโอ้โหเรียกได้ว่า ครบ ครบนะคะน้อง ใช่ ๆครบ ค่ะ เลย แล้วก็เดี๋ยวคำถามข้อต่อไปนะคะ จะเกี่ยวกับประมาณว่า การที่พี่หญิงเรียนมาค่ะ แล้วก็พอได้ทำงานจริงนะคะ มันมีความแตกต่างอะไรยังไงกันบ้างไหมคะ ใช่ จริงๆ คือหลิงก็เรียนไม่ตรงสายเนาะก็แตกต่างอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับหลิงคือไม่ว่าเราจะเรียนอะไรจากมหาวิทยาลัย พอเราเข้าไปบริษัทใหม่ ซึ่งบริษัทก็จะมีแบบสูตรของเขา SOP ของเขาเราก็ต้องเรียนรู้ใหม่ ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนเราปูพื้นฐานแล้วเรากลับไปเอาพื้นฐานเนี้ยไปเข้ากับSOP ของบริษัทต่างๆมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเบาใจเรารู้สึกว่าสบายใจขึ้น ส่วนหลิงได้เป็นนักแสดงใช่ไหมคะ จะเรียนไม่ค่อยตรงสายก็ตามแต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่าหลักสูตรการจัดการการท่องเที่ยวทำให้เราได้เจอคนมากมายอะค่ะ ซึ่งในเวลาเราทำงานเราก็เจอพี่ต่างๆ น้องๆต่างๆ ที่เราทำงานด้วยกัน เราก็จะรู้ว่าเราต้อง judge เราต้องแบบเราต้องอยู่กับเขายังไงอะค่ะ ใช่เหมือนเรามี service mind เราแบบใช่เรามี service mind มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราปรับ รู้ ตั จั ว ก ได้ง่ายอย่างนี้ ใช่ เนาะ ใช่ปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมได้ง่าย เพราะเราทำงานกับไม่เหมือนเวลาเรียนเราเรียนกับวัยเดียวกันแล้วก็ได้เจอครูแต่ว่าเวลาเราทำงานเราได้เจอพี่เขาอาจจะแบบอายุ40 50 60แล้วหรือว่าได้เจอแบบรุ่นพี่ในวงการอาจจะ30 กว่า 20 ปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ range มันกว้างใช่ ซึ่งตรงนี้เรามีประสบการณ์ เราก็เลยไม่ได้เกรงกลัวอะไร เราก็สามารถแบบเข้าไปในสิ่งแวดล้อมนั้นง่ายกว่าใช่ ดีเลยค่ะ เรียกได้ว่าก็ได้แอพพลายอะไรไปใช้เยอะมากเลยนะพี่เจส ถึงแม้จะเรียนไม่ตรงสายแต่มันก็ยังช่วยเราได้อยู่ ใช่ เนาะ แต่ขอแอบถามได้ไหมครับพี่หลิงว่า ตอนที่เรียนจบใหม่ๆเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้เป็นนักแสดงพี่หลิงอยากทำอาชีพอะไรคะ อ๋อจริงๆพี่อยากเป็นแอร์พี่ชอบไปเที่ยว ก็เลยเลือกที่จะเรียน TM เพราะว่าเป็นคนชอบเที่ยวเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ตอนนี้ ถืว่าเป็น ไม่ อา ได้ ชีพค่ะ ถือว่าเป็นอาชีพในฝันของใครหลายๆคนเลยเนาะ ใช่แล้วก็อยากจะบอกน้องเลยว่า
พี่ๆสาขาการจัดการการท่องเที่ยวของเราเนี่ย คือเรียกได้ว่าเป็นแอร์อ กั ยู่ น ก็ เยอะ พอสมควรเลย ใช่ พี่เจ ก็ค่อน ส ข้างเยอะเนาะ อ่า ไปไหนก็คืออาจจะเจอรุ่นพี่ของเราก็ได้นะ ใช่ ใช่ไหม ค่ะ อ่า คำถามข้อต่อไปนะคะ เหมือนแบบว่าอยากจะถามว่าการที่พี่หนิงได้เรียน TM หรือว่าIC ของเราอะค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจอะไรบ้างไหมคะในการทั้งแบบอาจจะทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตส่วนตัวด้วยค่ะ จริงๆเราเนาะเราชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากใช้ภาษาอังกฤษบ่อยๆ เพื่อที่จะแบบ เพราะว่าสมัยนี้ภาษามันสำคัญเนาะเราได้ภาษาไทยเราได้ภาษาอังกฤษเราได้ภาษาจีนมันก็จะได้เปรียบกว่าเวลาเราไปยื่นงานต่างๆใช่อยากแบบอยากเจออะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลือกที่จะเรียน TM เพราะว่าเรามีโอกาสที่จะไปสถานที่ต่างๆแล้วรู้สึกว่ามันสนุกอะเวลาเราเรียนเรารู้สึกสนุกกับมัน เราก็จะไม่ได้รู้สึกเบื่อเราก็จะอยากเรียนมันมากขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็เป็นแรงบันดาลใจที่แบบอยากเข้ามาเรียนแล้วรู้สึกว่าตอบโจทย์ของเรา ใช่ เห็นพี่หนิงบอกว่าแบบพี่หนิงคือได้ภาษาจีนอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็คือพี่อะก็อยากจะบอกว่าอยู่ที่ไอซีอะค่ะ ก็ยังมีวิชาแบบทั้งภาษาจีนแล้วก็ญี่ปุ่นให้น้องๆเลือกเรียนแน่นอนนอกจากภาษาอังกฤษที่เราได้เรียน100%กันอยู่แล้วเนี่ย ใช่ ใช่ เรียกได้ว่าเหมือนน้องๆสนใจอะไรก็คือเหมือนกับคณะเราคือออฟเฟอร์ให้ ใช่ แบบสุดๆไปเลยนะพี่ คร เจ บเครื่องมาก ใช่ไม่ใช่แค่ เนี่ยค่ะ ภาษาอังกฤษอย่างเดียว อืม แล้วคราวนี้เนี่ยอยากให้พี่หญิงเล่าถึงความประทับใจหน่อยได้ไหมคะว่า วิทยานานาชาติเนี่ยพี่หญิงประทับใจอะไรในตรงนี้ของเราบ้างคะ ก็ถ้าประทับใจก็จะมีแบบอย่างแรกนะคะ หลักสูตรเป็นภาษาอังกฤษก็ รู้สึกประทับใจ ที่แบบว่าเราได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ แล้วก็ประทับใจได้เจอเพื่อนๆแบบหลากหลายประเทศที่มาเรียนที่คณะเรา ใช่แล้วเราทำให้เราแบบมีประสบการณ์หลายอย่างมากขึ้น ใช่ ตอนที่เรียนTM ก็ได้แบบลองจัดงานอีเวนต์ดู ซึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีที่ไหนอะที่แบบให้จัดงานขนาดนี้ก็รู้สึกว่าอันนี้ก็ประทับใจไปเที่ยวได้เป็นทัวร์ไกด์ได้ประสบการณ์ก็รู้สึกประทับใจ ใช่ เนี่ยค่ะก็ถือว่าแบบว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างเลยเนาะที่ประทับใจใน ใช่ สาขา Tourism Management หรือว่า TM อือฮึ นะคะ หรือว่าการจัดการการท่องเที่ยวนะคะ หลายชื่อมาก ใช่ แล้วก็เป็นเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแต่ว่าเกือบจะไม่ท้ายสุดนะคะ ก็คือว่าอยากให้พี่หลิงหลิงอะค่ะ ช่วยแนะนำน้องๆสำหรับว่าคนที่อยากมาเรียนในคณะของเรากันค่ะ ว่าแบบมีข้อแนะนำอะไรไหมค่ะ มีข้อแนะนำอะไรไหมสำหรับน้องๆที่สนใจ KKUIC อยู่นะคะของเราก็มีหลายหลักสูตรเนาะใช่ก็สามารถเข้าไปแบบดูในเว็บของ KKUIC ได้ว่าเรามีอะไรบ้างแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องภาษาอังกฤษที่เราจะแบบเรียนไม่รู้เรื่องหรือว่าอะไร เพราะว่าอาจารย์ของเราก็ใจดี ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจเราก็สามารถถามได้ หรือว่าเพื่อนๆของเราก็เฟรนลี่ใช่ มีอะไรเราก็สามารถถามเพื่อนๆได้ ใช่ ดีค่ะ ไม่ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ไม่ใช่แค่เพื่อนๆเฟรนลี่นะคะ อาจารย์ก็คือเฟรนลี่เหมือนกัน สามารถปรึกษาได้เมามอยได้เลย ใช่ เบอร์นั้นเลยนะจ ใช่ ริง ซึ่งเขาบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลเลยว่าจะปรึกษาปัญหาอะไรกับใคร จะคุยอะไรกับใคร เพราะว่าที่นี่ก็คือโอ้โหเรียกได้ว่าทั้งอาจารย์ทั้งเพื่อนๆพร้อมให้คำแนะนำคำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วอ่ะพี่เจส น่าเสียดายเนาะอยากให้แบบมีอีกสัก ใช่ 3 ชั่วโมงไปเลยอย่างนี้ 10 เลย เออ ก็ช่วงนี้ก็คืออยากให้พี่หนิงนะคะฝากผลงานหนะคะว่า ตอนนี้กำลังจะทำอะไรอยู่นะคะ แล้วก็กำลังจะมีผลงานอะไรออกมาให้พวกเราเนี่ยได้ติดตามกันหรือเปล่าคะ อืมของหลิงนะคะก็จะมีผลงานเรื่องแรกเป็นตราฟ้ามีตะวันนะคะ ซึ่งออนแอร์ไปแล้วเมื่อปลายปีที่แล้วรับบทเป็นหลิงหลิงค่ะ แล้วก็กำลังจะถ่ายทำเรื่องมักกะลีผลที่รักนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่IG ก็ได้ค่ะหลิงหลิงของค่ะ ใช่แล้วใช่ โอเคค่ะยังไงก็เดี๋ยวขอฝากไลฟ์ของเราด้วยเนาะคือ ใช่ แล้วก็ กิจกรรม Open House ใช่ขอฝาก
คณะเราด้วยนะคะ KKUIC ค่ะ แล้วก็ของเรามีกิจกรรม KKUIC นะคะ Open House แล้วก็เปิดบ้าน เปิดบ้านวิทยาลัยนานาชาตินะคะ ผ่านอะไรนะ Facebook ทาง ใช่ไหม ใช่ ออนไล ค่ะ น์ ออนไลน์ ใช่ เป็นไลฟ์สตรีมมิ่งที่ Facebook Fanpage KKUIC Open House นะคะ วันที่ วันที่13-14 มีนาคมนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ดีนะ ตอนที่พี่อะต้องแบบไปดูอันนี้แบบสามารถดูออนไลน์ได้ ใช่ ได้ เรียกได้ว่าสะดวกเนาะเพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยก็สามารถดูได้แล้วก็โอ้โหทั่วโลกอะพี่ ใช่ เจส แล้วก็ปลอดภัยจากแบบช่วง ใช่ ไวรัสระบาดแบบนี้ด้วยเนาะโอเคค่ะ ก็วัน สำหรับวัน นี้ นี้ก็คือไม่รบกวนพี่หนิงแล้ว ใช่ ใช่เพราะว่าทำงานหนักก็คืออยากให้พี่หนิงพักผ่อนเนาะพี่เจ ใช่ ส ค่ะ ก็ขอบคุณพี่หลิงนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่ บ๊าย โอเค บา ค่ะ ย แต่ว่าส่วนน้องๆ คนไหนนะคะที่ยัง